โลกหุ่น .com ภูมิใจนำเสนอนิทานปัญญายุทธตอนลูกชายชาวนาผู้เอาแต่นอน กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีชาวนาคนหนึ่งเขามีลูกชายที่เกียจคร้านไม่รู้จักทำการทำงานวันๆไม่ทำอะไรพอกินข้าวเสร็จแล้วก็มักเอาแต่นอนแล้วก็นอนเขาสามารถนอนได้ทั้งวันไม่ว่าเวลาใดชาวนารู้สึกกังวลใจเป็นอันมากเกรงว่าภายภาคหน้าหากเขาตายไปลูกชายจะไม่สามารถเลี้ยงตัวเองรอดได้เมื่อไรหนอลูกชายของเราจะรู้จักทำการทำงานเหมือนคนอื่นเขาเสียทีชาวนารำพึงรำพันวันหนึ่งเขาได้ถามลูกชายของเขาว่าเหตุใดเจ้าจึงไม่ขยันทำการทำงานเหมือนคนอื่นเขาเลยลูกชายได้ตอบว่าข้าไม่ชอบการทำนามันแสนจะน่าเบื่อไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นหรือน่าทำเลยชาวนาจึงถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าอยากจะทำอะไรงั้นหรือลูกชายชาวนาตอบว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันท่านพ่อว่าอยากทำอะไรชาวนาสุดปัญญาที่จะสอนสั่งลูกชายของเขาได้แต่คิดว่าลูกชายของเขาช่างเป็นคนที่ไร้ค่าและไม่เอาไหนเสียเลยนี่เราจะทำอย่างไรให้ลูกชายของเราเป็นคนขยันเอาการเอางานขึ้นมาได้หนอชาวนาเคยได้ยินมาว่าบนยอดเขาปัญญายุทธมีนักพรตปริศนาผู้หนึ่งนามว่าเฉินกุ้ยเซียงผู้มีปัญญายุทธสูงส่งสามารถที่จะช่วยชี้แนะทางสว่างให้กับคนทุกข์ยากได้เสมอเห็นทีว่าเราจะต้องพาลูกชายไปหาอาจารย์เฉินให้ท่านชี้แนะเสียแล้วเขาจึงพาลูกชายเดินทางไปสู่เขาปัญญายุทธที่เฉินกุ้ยเซียงพำนักอยู่เพื่อไปขอร้องให้ช่วยเหลือคารวะท่านอาจารย์เฉินข้าน้อยและลูกชายมีเรื่องทุกข์ใจเป็นอันมากอยากจะขอให้ท่านโปรดเมตตาช่วยเหลือข้ากับลูกชายด้วยเถิดท่านลุงมีเรื่องเดือดร้อนอันใดอย่างนั้นหรือเฉินกุ้ยเซียงเอ่ยถามลูกชายของข้านั้นเป็นคนไม่เอาการเอางานและไม่อยากทำงานทำการอะไรเลยแถมวันๆยังไม่ทำอะไรเอาแต่นอนทั้งวันข้าผู้เป็นพ่อทุกข์ใจเหลือเกินชาวนาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับลูกชายของเขาให้เฉินกุ้ยเซียงฟังท่านนักพรตพอมีวิธีการช่วยเหลืออันใดได้หรือไม่มีสิข้ามีของวิเศษที่จะช่วยท่านได้เฉินกุ้ยเซียงเดินไปที่โต๊ะแห่งปัญญาแล้วหยิบของสิ่งหนึ่งขึ้นมาและยื่นไปให้ยังลูกชายของชาวนานี่คือยันปัญญายุทธนำติดตัวไว้จะนำพาให้เจ้าพบหนทางแห่งปัญญาค้นพบตัวตนที่อยู่ลึกภายในจิตใจของเจ้าเองลูกชายของชาวนารับยันมาแล้วเก็บไว้จากนั้นชาวนาและลูกชายก็กล่าวขอบคุณและขอตัวลาจากไปขอบคุณท่านอาจารย์เฉินข้าน้อยและลูกชายขอตัวอำลาหลังจากลงจากเขาปัญญายุทธสองพ่อลูกได้เดินทางเข้าไปในเมืองเมื่อเดินผ่านบ้านเศรษฐีผู้หนึ่งได้เห็นมีการประกาศรับสมัครบ่าวไพร่จึงปรึกษากับลูกชายว่าเจ้าลองไปสมัครงานดูไหมได้ข่าวว่าท่านเศรษฐีท่านนี้เป็นคนดีมีเมตตาเลี้ยงดูบ่าวไพร่ไม่เคยต้องอดอยากชาวนาเอ่ยถามลูกชายแต่ข้าทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างเขาคงไม่รับข้าทำงานหรอกท่านพ่อลูกชายชาวนาตอบชาวนาพูดขึ้นมาว่าแต่ยันของอาจารย์เฉินอาจจะช่วยเหลือให้เจ้าได้งานทำก็ได้นะลูกชายชาวนาจึงตกลงลองทำตามที่พ่อแนะนำงั้นข้าจะลองดูก็ได้เมื่อเข้าไปในบ้านของเศรษฐีพวกเขาได้พบกับพ่อบ้านพวกเขาได้แนะนำตัวเสร็จสับพ่อบ้านได้ถามว่าเจ้ามาสมัครงานมีความสามารถอันใดงั้นหรือลูกชายชาวนาตอบกลับไปว่าข้าไม่มีความสามารถอันใดเลยขอรับพ่อบ้านจึงถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นตอนที่เจ้าอยู่บ้านเจ้าทำงานทำการอันใดหรือข้าไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยขอรับพ่อบ้านจึงถามต่อไปว่างานก็ไม่ทำถ้าอย่างนั้นตั้งแต่เช้าจนค่ำ
ค่ำจนเช้า เจ้าใช้เวลาส่วนใหญ่ทำอะไรอย่างนั้นหรือ ลูกชายชาวนาตอบกลับไปว่า ส่วนใหญ่ข้าก็เอาแต่นอนทั้งวัน กลางคืนก็นอน ตื่นเช้ากินข้าวเสร็จแล้วก็นอนขอรับ กลางคืนเจ้าก็นอน กลางวันเจ้าก็ยังนอนอีกอย่างนั้นหรือ ถูกต้องขอรับ ลูกชายชาวนาตอบด้วยความละอาย คนที่ไม่เอาไหนอย่างเจ้า คืนรับเข้ามาทำงาน ก็คงจะเอาแต่อู้งาน เอาแต่นอน งานการที่สั่งคงทำไม่สำเร็จสักเรื่อง เจ้าคือคนที่ไร้ค่า จงกลับไปเสียเถิด พ่อบ้านพูดออกไปด้วยความหงุดหงิด ชาวนากับลูกชายต้องหันหลังกลับด้วยความผิดหวัง ลูกชายชาวนาเอ่ยว่า เห็นไหมเล่าท่านพ่อ ข้าบอกท่านแล้ว ยันของอาจารย์เฉินไม่เห็นจะได้เรื่องได้ราว และช่วยเหลืออันใดเราได้เลย แต่ยังไม่ทันได้ก้าวพ้นประตูบ้านของท่านเศรษฐี ก็ได้มีเสียงตะโกนตามมาว่า อย่าเพิ่งไป ข้ารับเจ้าทำงาน เสียงนั้นคือเสียงของท่านเศรษฐีนั่นเอง ดุจเหมือนสายลมแห่งปัญญาพัดผ่านเข้ามา ทั้งชาวนาและลูกชายของชาวนา รวมทั้งพ่อบ้านต่างงุนงงสงสัยว่า เหตุใดท่านเศรษฐีจึงยอมรับคนเช่นนี้เข้าทำงาน ในเมื่อเขาไม่มีความสามารถอันใดเลย ท่านเศรษฐีจะรับคนที่ไร้ค่าไร้ความสามารถเช่นนี้ เข้าทำงานทำไมงั้นหรือ พ่อบ้านถามด้วยความสงสัย ใครว่าเขาคือคนที่ไร้ค่าไร้ความสามารถข้าตามหาคนที่มีความสามารถเช่นนี้มานานแล้ว เศรษฐีตอบ เศรษฐีเดินเข้าไปหาลูกชายของชาวนาและเอ่ยว่า ข้ามีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยหลับมานานแล้ว หากเจ้าสามารถสอนวิธีการนอนหลับได้ง่ายเหมือนที่เจ้าทำให้กับข้าได้แล้วก็ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามเลย บัดนี้ลูกชายของชาวนาได้ค้นพบความสามารถของตนเองแล้ว เขาได้สอนเศรษฐีให้นอนหลับได้ง่ายได้สำเร็จ ท่านต้องทำจิตใจให้สงบทำใจให้สบาย แล้วก็ปล่อยวางข้ารู้สึกว่าจะเริ่มง่วงแล้วแหละ จากวันนั้นเขาได้นำเงินที่ท่านเศรษฐีให้มานั้น มาเปิดสำนักบำบัดรักษาอาการนอนไม่หลับ ซึ่งปรากฏว่าต่างมีเศรษฐีและขุนนางเข้ามารับบริการอย่างมากมาย ตั้งแต่นั้นมาลูกชายชาวนาผู้เคยคิดว่าตนเองเป็นคนไร้ค่า ก็เปลี่ยนเป็นคนขยันทำการทำงาน ทุ่มเทชีวิตให้กับงานที่เขารัก เนื่องจากเขาได้ค้นพบคุณค่าในตนเอง เขาค้นพบสิ่งที่ตนถนัด ค้นพบเป้าหมายของชีวิต และรู้แล้วว่าชีวิตเขาจะดำเนินไปในทิศทางใด ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ แท้จริงแล้วทุกคนล้วนมีความสามารถซ่อนอยู่ในตัว แต่สิ่งนั้นจะมีคุณค่าหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นได้หรือไม่ สิ่งที่เรากระทำนั้นจะไร้คุณค่า หากไม่สามารถนำมาสร้างประโยชน์อันใดให้กับใครได้เลย แต่หากเมื่อไหร่เราค้นพบวิธีการสร้างประโยชน์หรือแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นได้แล้ว สิ่งนั้นก็จะมีคุณค่าจนสามารถใช้ประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงตัวได้ในที่สุด มาร่วมฝึกปรือปัญญายุทธกับเราโปรดกด Subscribe YouTube โลกหุ่นและติดตามเราเพิ่มเติมได้จากช่องทาง Facebook โลกหุ่นและเว็บไซต์โลกหุ่น .com เล่นกันหรือยัง Cloudland Adventure ผจญภัยในดินแดนมหาสนุก เกมมหาสนุกบรรลือโลกฝีมือคนไทย ดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ที่ Google Play Store